กว่าเดิมโอ้ยรู้สึกว่าต้นจะปังมากว่าเดิมเว้ยวันนี้เว้ย
โอ้ยเวียนยกลงมาเบสมันเล็ดได้ไหมได้นะเฮ้ยเล่พี่ลมบอลนี่อาบน้ำเลยเปิดบินไหมเบสเปิดบินไหมไปนี่น้องคนไม่มานี่เลย ต่างฟังว่ารถดีแล้วแล้วทำอะไรมานี่เป็นยังไงดีกันจัดด้วยมันโอ้ยWR ไม่เห็นลูกทีมเลยสั่งว่าไปสายเดียวไปเลยมันทุกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกินไปเรื่อยๆเลยอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหลงมาเลยฮะอะไรฮักอ่ะโอ้ไอ้บังกันฮักเนี่ยได้ไหมมันติดคราดเลยติดคราดตัวนี้เดี๋ยวมันโง่มันโง่นิดเลยทำมันติดนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ปะโทษว่าเวียดเลยผมว่าเดี๋ยวมันคำแล้วหักไปเลยนี่หักเลยตัวบังไปเลยเบียดว่าเดี๋ยวเบียดดิเราก็เกือบปล่อยลมเลยไอ้ตัวเบียดปล่อยลมเลยนะเพื่อจังหวะโยนเดี๋ยวไปดินเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเ
ดี๋ยวฮักตัวนัก เดี๋ยวต้องเดี๋ยวอย่าพึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องห้าได้นู้ไว้เดี๋ยวต้องห้าไม้คำตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันโง่มันข้ามไม่ได้โอ้ยได้ไหมลองข้าวเกี๊ยว ตัวนี้มันไม่ให้กูเหรอ อ๋อมันตรงนั้นมันไป หน้าว่าชนนี่ชนยินแล้วได้ CIF อย่างโยนเลยเมื่อกี้ มันตาลงน้ำไหมบ่เดียวมึงตามรอยเมื่อกี้เลย ว้าวชัวร์วะเห็นไหมครับกูไม่ลงแล้วไม่ลงมันเข็นกันเลยกันหน้าไปสั่งข้างด้วย ชี้เปียชี้ลมเพิ่มไหมหนุ่ยชี้ลมเพิ่มมันหรือว่ามันจะไปลื่นไปอีกปล่อยลมออกอีกนุกกัดก็ไปเกี่ยกำลังช่วยเลยเบี้ย โอ้เอ้ยcòn có một cáiอย่างตึงเลย ồ mai chín đi lò na có một bên có cái này lò na mai cái gì โลน้ำปล่อยไปอีกนึงเลยประมาณ con gì lò mai อย่างตึง còn kinh đáy piếp leo lò na đi đưa tông เปรี้ยวกัด ấy ní ấy đó ấy à tìm á nhỉ ไอ้สีเมื่อไหร่ตัวเดียวก็เลยน่ารักเลยมันไม่จำไม่ได้เลยเมื่อเลยพันหัวบาทได้ยังไงวะ MX ได้เลยเมื่อกี้ร้อยขาดเดี๋ยวจางเดี๋ยวดีกว่ารถพังเนี่ยเดี๋ยวเกลืออย่างล้างได้นุกกัดเดี๋ยว ปล่อยลมเพื่อความชั่วไปโอ้ไปเลยไปเลยทางโคตรมันเลย
มันไปออกแน่ ฮะ ทางนี้มันไปออกแน่ ตั้นครับ ตันเนอะ ครับ โอ้แล้วมันมีทางแยกได้เดี๋ยวมันไปออกอะไรนะไปออกน้ำตกในพนมวัดนะ แต่ก่อนมันเคยมีทางเดี๋ยวมันตันไปได้สัก10 ปีนะครับทางที่ไปน้ำตกจริงๆก็คือทางเลี้ยวทางนี้ครับ ทางเดียวก็ได้ขึ้นกวนมันนั้นนะครับด้วยไปอยังนี้ แต่ว่าถ้าเดินมาแต่ว่าทางตรงเล่ๆอะครับ ครับ แล้วมันจะมีทางเลี้ยวขวามือ โอ้คือ ทางอันแรกก็คือถ้าไปเรื่อยๆมันจะไปออกน้ำตกได้ครับ โอ้ครับขี่โยนขึ้นไปม้าไหม ฮะ ขี่โยนขึ้นไปม้าไหมไปถึงก็เจอเลยจะไม่แต่ว่า ครับไปถึงก็ก่อนถึงถ้าไปทางนี้ก็ก่อนถึง ครับ ทางเล่ๆ ครั มั บ นจะอยู่ขวามือทางลงไปครับ โอ้ทางไปทางลงอันนั้นเอาหนึ่งก็ได้ครับผม นั่นแหละตรงนั้นแหละครับ ครับเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ ที่ไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปออกต้นดำครับ โอ้ครับครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้มันตัน ตั้นครับผ เมื่อ ม ก่อนมันโอ้ได้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนลูกไปกงต้าลูกไปน้ำตกได้ครับ โอ้ แต่ตอนนี้ตันแล้วครับ ตันเดี๋ยวรถเครื่องพอไปได้ไหม ก็คือทางนี้ไม่มีคนใช้10 ปีก็ดินล่มไปไม่ได้แล้วครับผม โอ้เดี๋ยวมันอย่างนี้ไกลไหมว่าไม่ตันนี่ ก็สัก3-4 กิโลครับ โอ้เดี๋ยวผมไปลงเลยก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปขี่โยนกลับมาขอบคุณม้าครับผมขอบคุณม้าครับ มาแล้วได้ครับนี่ มาแต่บันทองครับ โอ้ ครับขอบคุณม้าครับผมเขาบอกว่าจะไปทางนี้เมื่อก่อนมันเคยไปได้แต่ว่าตอนนี้มันตันเดี๋ยวลองไปดูก็ไม่เว้น ได้ ซึ่งก็ได้ไหมก็ว่าขี่ ช้างด้วยนะครับ บนช้างใช่ไหมครับ ครับมีช้างอยู่ ครับก็เดี๋ยวเราไปก่อนซึ่งเดี๋ยวบันพื้นเราคอยเดี๋ยวว่าลบไปลงไปดูก่อนถ้ามันพื้นเราคอยเดี๋ยวว่าลบก็ได้ไปกลับไปทางนู้นโอเคไปโอ้ยโอ้ยกล้องกูดูไปใกล้กันโอ้โหโอ้โหโอ้ ไอ้พี่แกเมื่อกี้เฮ้ยถ้าไม่นองงั้นมันบอกว่าทางเนี้ยมันก็มันไปได้ แต่ว่าตอนเนี้ยมันตันก็ไม่ใช่มาหลายปีแล้วพี่แกลองขี่ไปก่อนไหม ขี้ไปก่อนว่าลงเลย หรือว่าลองขี่ไปก่อนไหม ไปเล่นแต่ว่านี่นะระวังหัวใหญ่เขาบอก มันก็บอกมันมีช้างเลยวะ อย่าบึ้นเองก็กันเลย ลองไปก็ไม่บิน ไม่ได้ก็มันไม่ต่อประตูอ่ะ เพราะว่า มันก็ตัวเกตทั้งหมดไปเลยทาง มันพี่ดินแต่ว่าเวลาเรากลับมันเราไม่จะไปสุดนู้นเลยนะเราเลี้ยวตรงที่ว่าเราโจอดรถ BS ทำคลาดเลย อ๋อ ครับ เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวไปทางเล่ๆเลี้ยวลงไปเขาหวะ อ๋อซึ่งมันไปเข้ากับทางเดิมเหรอ มันจะไปออกน้ำด อ๋อ ำซึ่งมันจะพาไปออกน้ำตก อ๋อไปเลยทางตั้ง ไปฮะไม่ไปเลยกรุงจริง
ไม่เอาเลยจะใครไปกับผมหนังอยู่ตรงนั้นเลย น่าจะไปไม่ไกลใช่ไหม เขาบอก3 โล 4 โล ไป ลงเล่ไปดิลงตะกี้ ไป ครับไปเลยไปเลย โอ้ยวิวดีวิวดีวิวดีนี่แหละมันบอกว่าต่างตันเนี่ยบางคนบอกว่าเคยไปได้หรอวะพื้นลงไปสักคน2 คนก่อนไหมขลังไม่ต้องขึ้นไปก่อนลงขึ้นไปเด็กคนไม่ไปเกศซึ่งก็ขลังไม่ต้องตามไปก็ได้พอดีเราเหลียววัวลบลงมาเรือเบียดไปเบียดไปไหม ไปแล้วโดนโดนดิ ดูบีดินไปดูเดี๋ยวมันปื้มปีนลงมานะ
นี้ครับ โอ้ขอบคุณมากครับเบิ้มเดี๋ยวตรงนี้มาเรียวตรงนี้มาเรียวตรงนี้เรียวมาเลยไปเก๋นะโทษตรงนั้น เขาว่าขึ้นไปข้างบนกลับได้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ก็ได้ดิ เดี๋ยวพี่ ต้องกลับไปทางเดิมต้องไปทางที่ว่าเราบีบโจดโซ่มันเหมือนตะกี้ โจทย์จัดเลย นั่ นะ นแหละนั่นแหละโอ้ปวดเยี่ยวกันมึงปวดเยี่ยวดิถึงแล้วน้ำตก
ฮ้ยเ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 ฮ้ยไม่เล็ดนะไม่เล็ดนะไม่เล็ดนะไม่เล็ดไม่เล็ดเอ้ยทางนี้ได้มั้ยพี่เยี่ยมตรงนี้มาตรงนี้อะพี่ตรงนู้นไม่มีทางลงนะตรงนู้นไม่มีทางลงทางนี้ทางเดียวแต่มันบอกว่าคนถึงทางเล่ๆผมว่าน่าจะตรงนี้ลงไปก้นจะเจอไก่ก๋วยท่ามันก็ได้ไปเลยโอ้ย